สวัสดีครับหลังจากที่เราเข้าใจคอนเซปต์การใช้งาน Geometry Node ในโปรแกรม Blender ไปเมื่อวิดีโอครั้งก่อนนะครับวันนี้ผมจะมาสอนการใช้งาน Node Geometry Proximity นะครับซึ่งเป็นโหนดที่ใช้กันเยอะมากนะครับในงานประเภท Motion Graphic นะครับโดยสิ่งที่ผมจะทำก็คือการทำให้ตัวObject ตัวนี้นะครับเปลี่ยนรูปแบบไปตามตัวอักษรก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ A ถึง Z นะครับเราก็จะได้เป็นงาน motion graphic ที่เราสามารถไม่เว้นแต่เป็นตัวอักษรจะเป็นสัญลักษณ์อื่นๆเป็น1 2 3 4ก็ได้ทำเป็นตัวเคาน์ดาวน์ก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมวิดีโอกันได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับในการใช้ Geometry Node เราก็เพิ่ม Object อะไรก็ได้นะครับลงไปผมจะเพิ่ม Plane ลงไป1ชิ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาที่แถบ Geometry Nodes นะครับจากนั้นก็กด New นะครับเพื่อสร้าง Geometry Node ขึ้นมาแล้วก็กด Pin นะครับเพื่อล็อกตัวกราฟตัวนี้เอาไว้ตัว Group Input ผมจะไม่ได้ใช้นะครับก็ลบออกไปแล้วก็เพิ่มนะครับเป็น Grid เข้ามานะครับต่อนะครับเราก็จะได้เป็นเพลนนะครับเปิด wireframe เพื่อให้เห็นว่ามันมี geometry ยังไงผมจะปรับไซส์นะครับเป็น10นะครับตัวนี้เราสามารถลากมันออกมานะครับแล้วก็ใช้เป็น input เป็น value ก็ได้นะครับแล้วก็ลากต่อมาเลย2อันมันจะได้ใช้ value เดียวกันนะครับส่วนด้านล่างนะครับใช้เป็น integer ก็ได้นะครับลากมาเหมือนกันก็คือเราอยากจะให้เพิ่มตัว vertices เท่าไหร่นะครับเราก็ดูผมจะเพิ่มไป100นะครับเราก็จะได้เป็น geometry นะครับขึ้นมาแล้วก็อย่าลืมเซฟนะครับขั้นตอนต่อมานะครับผมจะทำ instant นะครับ on point นะครับเพิ่มโหนดมันเข้ามานะครับโดยใช้ icosphere นะครับลากต่อเข้ามาใน instant ตัว icosphere นะครับมันจะใหญ่นะครับเราก็ปรับนะครับsubdivision 3นะครับแล้วก็ขนาดจุด005ดูก่อนนะครับอันนี้เล็กไปแล้วก็เป็น 0.05 นะครับก็จะได้เป็น icosphere ขึ้นมาicosphere มันก็จะชิดกันสักนิดหนึ่งมันจะมีพื้นที่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวผมบอกว่าทำไมนะครับถึงตั้งให้ได้อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับในการปรับให้ตัว motion graphic เนี่ยเปลี่ยนรูปแบบไปตามตัวอักษรนะครับอันดับแรกเราต้องเอาตัวอักษรขึ้นมาก่อนนะครับก็เป็น string นะครับ to curve นะครับอันนี้คือเราสามารถใส่ค่าอะไรไปก็ได้นะครับตัวฟอนต์เราก็สามารถกดหาได้เลยจะเอาฟอนต์รูปแบบไหนนะครับเราก็ใส่ดูก่อนว่าจะใส่เป็นอะไรนะครับ string to curve ผมลองใส่ A นะครับปรับนะครับให้อยู่เซนเตอร์แล้วก็ตัว middle นะครับตัว pivot point ก็เปลี่ยนไปตามอันนี้ตามเดิมไปก่อนแล้วก็ลองนะครับ join geometry ดูก่อนนะครับเราก็จะได้เป็นตัวอักษรขึ้นมาตรงนี้นะครับเสร็จแล้วขนาดของตัวอักษรเราก็เพิ่มให้มันใหญ่หน่อยจะได้เห็นชัดผมเพิ่มไปตัวนี้นะครับตรงไซส์นะครับเพิ่มไป8นะครับเราก็จะได้เป็นตัวอักษรขึ้นมาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับในการฟิลตัวอักษรนะครับหรือฟิลเฟสนะครับเราจะใช้ฟิลเคิร์ฟนะครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะใช้เป็น n ก่อนก็ได้นะครับหรือเป็น triangle ก็ได้ผมชอบใช้เป็น n ก่อนนะครับมันจะดูสวยกว่านะครับเมื่อเราได้นี้ขึ้นมาแล้วนะครับจะ
เห็นได้ว่ามันมีตัวอักษรขึ้นมาแล้วเสร็จในการที่เราจะทำให้ตัวอักษรเนี่ยเล่นจาก A ไปถึง Z นะครับเราต้องเพิ่มโหนดขึ้นมานะครับ slide string นะครับตัว length นะครับ length ก็คือ A B C D E ผมทำให้ดูนะครับ length ก็คือจำนวนตัวอักษรที่จะแสดงนะครับเราปรับเป็น1เพื่อแสดงแค่ตัวเดียวนะครับเราสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับถึง Z แต่เดี๋ยวผมพิมพ์แค่นี้ก่อนจะได้ไม่สับสนนะครับขั้นตอนต่อมานะครับในการที่อยากจะให้มันเปลี่ยนไปตาม Scene Time นะครับเราก็แค่เพิ่ม Scene Time นะครับเข้ามาเพื่อให้มันเล่นไปตามตัวไทม์ไลน์ตัวนี้นะครับเราปรับเป็นต่อเข้ากับตัว Second นะครับต่อเข้ากับ Position นะครับ Position ก็คือเปลี่ยนนี่นะครับเราจะให้1วิต่อ1วินาทีนะครับเปลี่ยนจาก A ไป B เราก็เล่นนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับแบบนี้ได้แล้วและในการควบคุมความเร็วของเวลาหรืออยากจะให้มันเร็วขึ้นหรือช้าลงเราก็เพิ่ม Map Node เข้ามานะครับวางเอาไว้ระหว่างกลางนะครับปรับเป็น Multiply ก็ได้นะครับ1ก็คือค่าเดิมต่อ1วินาทีเราอยากจะให้มันเร็วขึ้น 1.5 วินาที1.5 เท่าของ1นาทีมันก็จะเร็วขึ้นนะครับถ้าช้าลงนะครับ 0.5 อันนี้ก็จะช้าลงโอเคเราปรับเป็น1ไว้ก่อนนะครับเป็นค่า default นะครับเมื่อเราได้โหนดตัวนี้แล้วนะครับเราอยากจะให้ตัว Icosphere นะครับมันทำreact หรือมีปฏิกิริยากับตัวอักษรนะครับเราต้องใช้ geometry proximity node นะครับเราก็เพิ่มเข้ามานะครับ geometry proximity node นะครับมาวางไว้ตรงนี้เราต่อเข้ามานะครับตัวนี้นะครับมันจะบอกว่าตัว geometry ตัวนี้เนี่ยถ้ามันเราปกติเราจะใช้ distance ผมจะทำให้ดูนะครับscale ตัวนี้ scale นะครับเห็นไหมครับอันเนี้ยคือมันหายไปหมดเพราะอะไรนะครับตัว curve นะครับยังไม่เป็น geometry นะครับฉะนั้นนะครับเราต้องใช้โหนดนะครับ realize instant นะครับในการปรับให้เป็น geometry เห็นไหมครับตัว Icosphere จะทำปฏิกิริยาโดย distance คือระยะห่างระหว่างตัวอักษรนะครับกับ Icosphere นะครับที่เราทำ instant on point เอาไว้เนี่ยระยะห่างจะมีผลต่อค่า scale นะครับอันนี้คือเราใช้ distance นะครับค่า scale เห็นไหมฮะอย่างนี้นะครับผมตักนี้ออกไปเราก็จะได้แบบนี้เราสามารถนะครับในส่วนเนี้ยตัวอักษรนะครับเราทำใน geometry node ถ้าเป็นเรา import เราโยนเข้ามาเป็น object อื่นนะครับโยนเข้ามาเนี่ยเราสามารถเลื่อนมันได้เลยในหน้า viewport นะครับแต่ถ้าเราอยากจะเลื่อนนะครับใน geometry node เราต้องใช้ set position node นะครับมาวางไว้ตรงระหว่างกลางตรงนี้แล้วเราก็ลองเลื่อนนะครับดูในแกน y หรือในแกน z นะครับเห็นไหมครับในแกน z ก็คือจอยกลับเข้าไปใหม่เราจะได้เห็นถ้ามันยิ่งลงนะครับยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับมันมีปฏิกิริยาต่อกันระหว่างกันนะครับผมเซตไปไว้ที่0ก่อนนะครับโอเคเมื่อเราได้โหนดตัวนี้แล้วเราลองกดเล่นก็ได้นะครับมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับตัว Icosphere จะเปลี่ยนไปตามตัวอักษรที่เรากำหนดเอาไว้เสร็จแล้วนะครับวิธีการ
ปรับแต่งนะครับให้ตัวอักษรเนี่ยตัวนี้เนี่ย Icosphere มันมีลักษณะที่สามารถปรับแต่งได้ดีกว่านี้เราจะใช้โหนดนะครับ Map Range นะครับถ้าไว้ตรงกลางอย่างนี้นะครับเราติ๊กค่า clamp เอาไว้ก็ได้ค่า clamp ก็คือมันก็จะเป็นแค่ลิมิตแค่ที่1เท่านั้นก็จะเป็นแบบนี้ตัวด้านข้างเนี่ยถ้าเราไม่ได้ติ๊กเอาไว้นะครับด้านข้างเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นแล้วเราลองเล่นนะครับลองเล่นดูว่ามันจะให้เอฟเฟกต์ยังไงได้บ้างส่วนที่ผมใช้นะครับผมจะใช้นี่นะครับ from max นะครับ 0.5 นะครับล่ากมาที่ to min นะครับลบ 0.9 ก็จะได้เป็นอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ to max นะครับจุด85นะครับเราก็จะได้แบบเป็นตัวอักษรสวยๆอย่างนี้ขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อเราพอใจกับผลลัพธ์ตัวนี้เนี่ยเราปรับแต่งได้ตามใจเลยอยากจะให้ออกมาเป็นยังไงเราลองเล่นกับแบบ range ดูนะครับว่าแบบไหนเนี่ยที่เราชอบโอเคเมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ A B C D E F G เราก็ใส่ไปเพิ่มได้จนถึง Z นะครับเราลองเล่นดูในส่วนของ set position นะครับนอกเหนือจากที่เราจะปรับให้มันขึ้นลงอย่างนี้ก็ได้แล้วเนี่ยผมใส่เข้ามาเพื่อฟอนต์บางตัวนะครับบางทีมันเวลาเราใช้เนี่ยมันติด offset อย่างเช่นว่ามันไม่ได้อยู่ตรงกลางมันอาจจะเลื่อนลงมาด้านล่างหรือเคลื่อนไปด้านบนเนี่ยเราสามารถใช้ค่าเนี่ยเลื่อนได้นะครับให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับเมื่อเราได้ Geometry Node เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะ Set Material นะครับโดยการให้ตัวอักษรแล้วก็ตัว Icosphere ที่ไม่เกี่ยวข้องอยู่ข้างๆเนี่ยเป็นคนละสีกันอันแรกนะครับเราใส่ Set Material Node เข้ามานะครับต่อเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ Shade Smooth ด้วยนะครับใส่ Set Shade Smooth เข้ามานะครับเพื่อให้ตัว Icosphere เนี่ยมัน Smooth นะครับตัว Material นะครับเราอยากจะให้มันเป็น2สีง่ายๆเราต้องทำ Shader นะครับให้มันเป็น Gradient ก็คือเราใส่ Color Lamp Node เข้าไปนะครับแล้วก็ปรับเป็น Gradient 2 สีแต่สิ่งที่มันจะระบุนะครับให้ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยอักษรเป็นสีหนึ่งแล้วก็ส่วนที่ไม่ใช่เป็นอักษรเป็นอีกสีหนึ่งเราต้องสร้าง attribute นะครับก็คือใช้โหนดนี้นะครับ straw name attribute นะครับเข้ามานะครับปรับตัวค่าตัวนี้นะครับเป็น instant นะครับเพราะเรากำลังทำงานกับ instant นะครับแล้วก็ name นะครับปรับเป็น color ก็ได้นะครับส่วนค่านะครับที่เราอยากจะให้มัน react ก็คือเปลี่ยนเป็น2สีเนี่ยเราใช้เป็นอันนี้ได้เลยนะครับเป็น distance นะครับต่อเข้ามาก็คือ distance ระหว่างกันมันก็จะทำการตัดว่าตัวนี้มันเป็นสีนี้แล้วตัวนี้เป็นอีกสีนี้นะครับโอเคเราเปลี่ยนนะครับมาที่เป็น render preview ก็ได้นะครับเนี่ยเราใช้ปกติผมก็ใช้เป็น cycle นะครับแบบง่ายๆนะครับแสงเราใช้ scene world ไปก่อนก็ได้แล้วค่อยมาปรับตั้งค่าแสงอีกทีเราเปลี่ยนไปที่ shader editor นะครับคลิกตัวนี้เลยก็ได้นะครับกด new นะครับมาที่ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ material มันมีอยู่แล้วใช่ไหมครับให้เรานะครับโอเคเพิ่ม color ramp นะครับต่อเข้ามาตรงนี้เสร็จ base color แล้วเราย้อนกลับไปนะครับที่ Geometry Node Editor แล้วก็เซตก่อนโอเคเราจะได้เห็นนะครับเราลองเปลี่ยนสีดูนะครับ
ตัวนี้มันจะเห็นเป็นสีเดียวถูกไหมครับมันยังไม่เป็น2สีวิธีการกำหนดนะครับเราก็ใช้อันนี้นะครับเพิ่มโหนดนะครับใน Shader Editor Attribute นะครับเปลี่ยน Type อีกเป็น Instancer นะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อนะครับ Color ที่เราระบุลงไปนะครับแล้วเราลองใช้ดูนะครับ Factor เห็นไหมครับสีนะครับเราก็ได้ขึ้นมาแล้วเราสามารถปรับมันได้นะครับสลับข้างก็ได้ถ้าอยากให้มันตัดกันเลยนะครับเราก็ลองเล่นกับตัวนี้ดูถ้าเป็น constant นะครับคือจะตัดสีไม่มีการไล่กราเดียนแบบนี้ง่ายๆนะครับหรือถ้าเราอยากให้มันมี gradient ไหลออกมานะครับให้มันสวยๆแล้วก็ปรับเป็นตัวนี้นะครับเป็นลีเนียร์ก็ได้มันก็จะเป็นคล้ายๆเป็นเบลนด์ออกมานะครับเรายังสามารถเพิ่มสีตรงกลางนี่ได้ให้มันเป็นสีอื่นแบบนี้ก็ได้นะครับอันเนี้ยก็คือการใช้ straw name attribute ก็คือว่าผมอธิบายง่ายๆว่า straw name attribute เราจะบันทึกค่านะครับณช่วงหนึ่งนะครับเพื่อนำไปใช้กับส่วนอื่นเราจะนำไปใช้กับใน Geometry Node เองก็ได้หรือเราจะเอาตัวนี้เนี่ยข้ามไปใช้กับตัวอื่นก็ได้ในที่นี้ของ Motion Graphic เราจะใช้กับ Shader Editor นะครับก็คือตัวเราจะ capture นะครับตัวนี้ค่า distance นะครับก็คือ store ค่าตัวนี้เอาไว้ระหว่างตัวอักษรแล้วก็ icosphere นะครับเพื่อนำค่าเนี่ยเอามาเป็นแฟกเตอร์ตัวนี้เพื่อระบุว่าสีนะครับในส่วนเนี่ยจะอยู่ตรงไหนบ้างง่ายๆอันนี้คือวิธีที่ง่ายมากแต่ว่าสามารถให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าในการทำ Material เองนะครับในการผสมผสาน Geometry Node แล้วก็ผสมกับ Material เข้ามาเนี่ยถ้าเราทำโดยปกติแล้วเนี่ยมันอาจจะยุ่งยากนะครับแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ไม่ได้ตรงตามที่เราต้องการแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราลองกดเล่นดูนะครับก็จะได้ผลลัพธ์นะครับเมื่อมันถึงจุดหนึ่งเมื่อมันถึงจุดหนึ่งนะครับมันถึงตัดตัวนี้แล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีส้มเพราะว่ามันไม่มีgeometry proximity หรือว่าตัว geometry จากตัวเนี้ยมันตัดแค่ตัว G มันก็จะจบนะครับเราลองเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมครับตัวเนี้ยมันเวลามันติดมัน offset เนี่ยนะครับมันไม่ค่อยอยู่ตรงกลางเนี่ยเราสามารถปรับตัว set position นะครับให้มันลงมาแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่ผมสื่อนะครับเราก็ปรับเป็นอย่างนี้ก็ได้เป็น motion graphic ก่อนที่จะเข้ารายการอะไรอย่างเงี้ย5 4 3 2 1ก็จะได้นะครับตัวนี้อาจจะติดปัญหานิดนึง shading ถ้ามันติดเนี่ยเราก็กดมาที่ render preview ใหม่นะครับอันนี้ก็คือ Geometry Node แบบง่ายๆนะครับที่เราเล่นกับตัวอักษรนะครับหรือจะเป็นสัญลักษณ์อะไรก็ได้นะครับเราสามารถดัดแปลงนะครับไม่จำเป็นตัวอักษรไม่จำเป็นต้องเป็นตัวอักษรก็ได้ลองเอาวัตถุอื่นๆอย่างเช่นเป็นลูกบาศก์เป็นรูปวงกลมอะไรอย่างเงี้ยเราลองมาแทนที่ไอตัวอักษรเนี่ยแล้วเราลองเล่นดูนะครับเผื่อจะได้เอฟเฟกต์อื่นๆที่น่าสนใจนะครับเราลองเนี่ยเปลี่ยนจาก Icosphere เป็นตัวอื่นก็ได้ลองมาทำ Instant ดูนะครับลองเล่นกันดูนะครับแล้วเราก็จะได้ไอเดียนะไปปรับใช้กับงานของตัวเองได้อีกมากมายนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ